รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับน้องๆพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่จะมาเติมเต็มสมองให้กับน้องๆได้เต็มอิ่มกันนะครับทุกวันนี้แค่การเรียนวิชาการอย่างเดียวเนี่ยไม่พออย่างแน่นอนนะครับต้องมีการพัฒนาทักษะอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับซึ่ง www.etvthai.tv ของเราเนี่ยพร้อมเป็นตัวช่วยให้น้องๆได้เกิดองค์ความรู้ในทุกด้านนะครับและวันนี้เราจะพาน้องๆมาเติมเต็มความรู้กันในข้อสอบA-Level วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์นะครับกับครูโต้งอาจารย์นิติแท้ครูน้องๆเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับพร้อมแล้วหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปติวกันได้เลยจ้าสวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับน้องก็จะได้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับกับพี่ชื่อพี่โต้งนะครับก็จะมารับผิดชอบวิชาคณิตศาสตร์ A-Level ในวันนี้นะครับน้องๆทุกคนถ้ากำลังอยากได้เอกสารหรือว่าอยากทบทวนนะครับฝากเว็บไซต์ etvthai.tv ไว้ด้วยนะครับน้องๆสามารถไปดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะครับเรื่องแรกที่พี่จะนำมาสอนน้องๆทุกคนนะครับก็คือเรื่องจำนวนจริงนะครับแล้วก็เลขยกกำลังนั่นเองนะฮะหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบวิชาคณิตศาสตร์นะฮะแต่ว่าเรียนกับพี่วันนี้นะครับอาจจะชอบมากขึ้นนะครับด้วยความที่มีความสวยเป็นทุนเดิม ชมตัวเองนะครับมาเลยนะฮะในเรื่องจำนวนจริงนะครับเป็นเรื่องที่แบบมีความสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นสนามสอบไหนนะครับอาจจะเป็น A-Level นะครับ TCAT TPAT นะครับในหัวข้อของจำนวนจริงเนี่ยก็จะแบบเป็นพื้นฐานนะครับในข้อสอบหลายๆตัวที่น้องจะได้เจอนะฮะมาเริ่มต้นในหัวข้อแรกนะครับก็คือเรื่องจำนวนจริงนะครับหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวครูโต้งมีจำนวนจริงแล้วนะฮะมีจำนวนที่ไม่จริงหรือเปล่านะครับน้องลองคิดในใจแล้วก็ตอบพี่นะครับว่ามีหรือไม่มีนะฮะใครตอบถูกนะเดี๋ยวพี่เข้าฝันคืนนี้นะฮะให้เลขท้าย2ตัวนะฮะ หยอกๆนะฮะถ้าสมมติมีจำนวนจริงแน่นอนมันต้องมีจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนจริงด้วยเราก็จะเรียกว่าจำนวนอะไรนะฮะเชิงซ้อนเก่งมากนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาดูเรื่องจำนวนจริงกันก่อนนะครับจำนวนจริงนะครับประกอบไปด้วยจำนวนตรรกะและจำนวนอตรรกะตรรกะคืออะไรให้น้องจำง่ายๆนะครับว่าจำนวนตรรกะคือเราสามารถทำเป็นเศษส่วนได้เราก็จะเรียกว่าจำนวนตรรกะแต่ถ้าไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนได้ก็จะเป็นจำนวนอตรรกะน้องจำง่ายๆนะฮะคำว่าคืออะไรไม่หมายความว่าไม่ใช่ป่ะแสดงว่าตัวหนึ่งเป็นตรรกะอีกตัวหนึ่งคือตรรกะแสดงว่าไม่ใช่จำนวนตรรกะนั่นเองใช่ไหมฮะเหมือนเห็นหน้าพี่จำง่ายๆว่าเป็นอะไรมนุษย์ หยอกนะคะเป็นนางฟ้าเป็นคนสวยนะฮะน้องดูนะครับตรรกะกับอตรรกะทำเป็นเศษส่วนได้กับทำเป็นเศษส่วนไม่ได้พี่ย่อให้ว่าเป็น fraction เศษส่วนคือ fraction นะครับอีกตัวหนึ่งทำเป็นเศษส่วนไม่ได้ก็เป็นตัว fraction แล้วก็ใส่พามก็แล้วกันนะฮะทำเป็นเศษส่วนได้มีหลายตัวเลยครับน้องที่น้องนึกถึงนะฮะอาจจะเป็นตัวแรกนะครับก็คือเป็นเศษส่วนนั่นแหละ
พี่ย่อเป็นตัว F นะครับ fraction ก็คือเศษส่วนอีกตัวหนึ่งที่น้องสามารถทำเป็นเศษส่วนได้ก็คือทศนิยมนั่นเองนะฮะย่อเป็นตัว D นะครับ decimal ก็คือทศนิยมก็จะมีแบบ1ตำแหน่ง2ตำแหน่งแล้วก็เป็นทศนิยมซ้ำนะคะน้องจำได้ใช่ไหมคะอาจจะพูดค้ากับครับสลับกัน น้องอย่าสับสนนะคะเพราะตัวพี่เองก็สับสนทางเพศ เป็นผู้หญิงนะคะดูต่อนะครับ fraction กับ decimal fraction เนี่ยก็คือสามารถทำเป็นเศษส่วนได้ก็คือเป็นตัวเศษส่วน decimal ก็คือทศนิยมนะคะตัวต่อไปตัวที่สามารถถอดรูทได้หรือว่าถอดรากได้นะครับรากที่น้องจะได้เจอสำคัญมากๆเลยนะครับในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยรากที่น้องจะได้เจอก็จะมีพวกรากที่2รากที่3นะครับหนังสือหลายเล่มอาจจะใช้คำว่ากรนนะครับน้องอาจจะกรนอะไรกรนใช้เดียวกันกับการที่เรานอนหลับแล้วก็มีเสียงแบบหรือเปล่าคล้ายๆกันนะครับแต่คือเป็นกรนที่หมายความว่ารากนะครับน้องจะได้เจอรากที่2กับรากที่3นะฮะคือถอดได้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าถอดรากได้เราจะเรียกว่านะครับจำนวนตรรกะแต่ตรงข้ามกันถ้าถอดรากไม่ได้เราจะเรียกว่าจำนวนอตรรกะนั่นเองนะครับเอายกตัวอย่างเช่นถอดรากไม่ได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นรูท2อย่างเงี้ยรูท3อย่างเงี้ยถอดรากไม่ได้ถูกไหมครับนั่นหมายความว่านะครับถอดไม่ได้นั่นหมายความว่านะครับมันเป็นจำนวนอตรรกะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ถอดรากไม่ได้จะเป็นจำนวนที่เรียกว่าจำนวนอตรรกะนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับถอดรากได้เป็นจำนวนตรรกะถอดรากไม่ได้เป็นจำนวนอตรรกะนะคะน้องๆอย่าลืมนะคะต่อไปนะคะจำนวนอตรรกะอีกตัวหนึ่งนะครับคือทศนิยมแต่เป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับเมื่อกี้ทศนิยมซ้ำเราถือว่าเป็นจำนวนตรรกะไปแล้วคราวนี้ทศนิยมที่ไม่ซ้ำก็จะเป็นจำนวนอตรรกะนะครับทำไมล่ะทำไมทศนิยมไม่ซ้ำถึงเป็นจำนวนอตรรกะเพราะไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนได้เอาน้องโน้ตไว้ทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับยกตัวอย่างเช่น 0.1 2 3 ไปเรื่อยๆตัวต่อไปเราไม่ทราบใช่ไหมคะว่ามันเป็นตัวอะไรเพราะฉะนั้นมันก็คือทศนิยมที่เราเรียกว่าทศนิยมไม่ซ้ำนั่นเองเก่งมากนะคะใครช่วยพี่ตอบนะคะขอให้คนที่น้องอยากคุยด้วยเขาคุยกับเราคืนนี้นะขอให้คนที่เขาทานข้าวไปทานข้าวเดือนหนึ่งนะคะกลับมาคุยกับเราทานข้าวเสร็จนะคะ มาต่อค่ะมีอะไรอีกที่ไม่ใช่จำนวนอตรรกะที่เป็นจำนวนตรรกะกับอตรรกะนะคะยังมีอีกหลายตัวนะคะอีกตัวหนึ่งที่น้องคุ้นเคยเลยคือตัวพายและตัว e ตัวพายเราเห็นในเรื่องอะไรนะวงกลมใช่ไหมครับพายที่เราเคยเรียนพายจะเป็นค่าประมาณน้องพายเป็นค่าประมาณ22ส่วน7หรือประมาณ 3.14 สังเกตเครื่องหมายนะคะพี่ไม่ได้ใช้เครื่องหมายที่เป็นเท่ากับนะคะตัวที่คล้ายๆเท่ากับแล้วยึกยืออย่างเงี้ยเราเรียกว่าค่าประมาณนั่นเองแสดงว่ามันเป็นทศนิยมที่ไม่รู้จบเป็นทศนิยมที่แบบไปต่อได้อีกดังนั้นทศนิยมที่มันแบบไม่รู้จบเราเลยเรียกว่าทศนิยมไม่ซ้ำดังนั้นค่าพายถือว่าเป็นจำนวนทศนิยมไม่ซ้ำเลยจัดอยู่ในประเภทของจำนวนอตรรกะนั่นเองนะคะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะครับจำนวนจริงประกอบไปด้วยจำนวนตรรกะและจำนวนอตรรกะโอเคนะคะถ้าน้องจำไม่ได้เดี๋ยวฝากเว็บไซต์ etvthai.tv นะคะน้องกลับไปดูหน้าสวยๆของพี่และไป
ไปเรียนคณิตศาสตร์อีกรอบหนึ่งได้พร้อมกับโหลดเอกสารพร้อมกับวิชาอื่นติวเตอร์อื่นชิคๆหลายคนเลยนะคะฝากไว้ด้วยมาดูต่อนะคะในเรื่องของจำนวนจริงเนี่ยนะคะนอกจากเราต้องแบ่งออกมานะคะว่าอะไรเป็นจำนวนตรรกะอะไรเป็นจำนวนอตรรกะแล้วนะคะน้องต้องทราบนะคะการคำนวณหลายอย่างเลยในเรื่องจำนวนจริงนะคะหนึ่งในนั้นพี่ได้พูดไปแล้วคือเรื่องรากที่2กับรากที่3ใช่ไหมน้องสำคัญมากๆเรามาดูกันรากที่2เราเรียกว่ารากคู่รากที่2เราเรียกว่ารากคู่นะคะรากที่3คือรากคี่นะคะรากที่2คือรากคู่รากที่3คือรากคี่มันต่างกันยังไงล่ะพี่ต้งคนสวยนะรากคู่แสดงว่ามันต้องมีคู่ใช่ไหมน้องตามความหมายเลยน้องไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะรากคู่แสดงว่าคือต้องมีคู่ถึงสามารถดึงรากหรือว่าถอดรากดึงตัวร่วมได้ยกตัวอย่างเช่นรากที่2ของ4อะไรคูณกันได้4คะน้อง2คูณ2นั่นหมายความว่ามีคู่ไหมเนี่ยมีคู่เพราะมี2ถึง2ตัวแสดงว่าสามารถถอดรากหรือว่าถอดรูทได้ไหมถอดได้2ตัวซ้ำกันใช่ไหมถอดได้เป็น2 1ตัวเช่นเดียวกันกับรากที่เรียกว่ารากคี่นะคะก็แสดงว่ามันต้องมีทั้งหมด3ตัวถูกไหมรากที่3ความหมายก็คือต้องแบบรวมกลุ่มให้ได้3ตัวถึงจะสามารถถอดรูทหรือว่าถอดรากได้แสดงว่า8คือขอเสียงหน่อยเร็ว8คือ2คูณ2คูณ2กี่ตัวคะน้อง3ตัวถอดได้ไหมถอดได้เพราะเป็นรากที่3ต้องมี3ตัวถึงจะถอดได้1ตัวนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ถอดได้เป็นเลขอะไรคะน้องเลข2นั่นเองเก่งมากๆเลยนะคะเข้าใจแล้วเนาะนี่คือความหมายของรากที่2กับรากที่3ถ้าน้องถอดได้มันคือจำนวนอะไรนะจำนวนตรรกะเพราะว่ากลายเป็นจำนวนเต็มแล้วสามารถทำเป็นเศษส่วนได้ถูกไหมครับแต่ถ้าถอดไม่ได้คือมันยังติดรูทอยู่ก็แสดงว่าเป็นจำนวนตรรกะโอเคเข้าใจนะฮะต่อมาสิ่งที่สำคัญในเรื่องจำนวนจริงนะคะนอกจากการถอดรากแล้วนะคะน้องต้องระวังตัวที่เป็น square root หรือตัวที่เป็นรากเนี่ยมันไม่ควรอยู่ด้านล่างถ้าน้องนึกถึงด้านล่างแสดงว่าพี่กำลังพูดถึงเศษส่วนถูกไหมคะถ้าน้องเจอ square root นะคะแล้วไปอยู่ด้านล่างแสดงว่าเป็นตัวส่วนข้างบนคือเศษข้างล่างคือส่วนจำได้เนาะเศษส่วนจะมีด้านบนเราเรียกว่าเศษด้านล่างเรียกว่าส่วนใช่ไหมคะอย่างตัวอย่างที่พี่ยกมาคือ1ส่วนรูท2ด้านบนที่เป็นเศษคือเลข1นะด้านล่างที่เป็นส่วนคือรูท2นะฮะถ้าสแควร์รูทไปอยู่ด้านล่างแบบนี้ถือว่าไม่สวยตามหลักคณิตศาสตร์นะคะเราเลยต้องกำจัดส่วนนะคะที่ติดสแควร์รูทอยู่โดยการคูณด้วยรูท2เข้าไปหรือเราเรียกว่าคอนอะไรคะน้องคอนเจอริงนั่นหนังผีนะคะคอนจูเกตนั่นเองนะครับแสดงว่าเราต้องคูณเข้าไปด้วยมันมีรูท2ใช่ไหมแสดงว่าคู่คอนจูเกตก็เป็นรูท2แต่ว่าน้องต้องระวังดีๆถ้าสมมติมันเป็น1ส่วนด้วย1ลบรูท2คู่คอนจูเกตจะเป็นแบบนี้น้องมันจะเป็น1บวกรูท2คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะเพราะฉะนั้นระวังนะถ้าเป็นเลข2ตัวเมื่อไหร่ตัวหนึ่งมันจะเป็นลบตัวหนึ่งจะเป็นบวกแสดงว่าถ้าข้างล่างเป็นบวกตัวหนึ่งต้องเป็นลบเราจะเรียกว่าคู่คอนจูเกตทำแบบนี้ทำไมต้องมีเหตุผลนะฮะทำแบบนี้ทำไมคือมันจะได้อยู่ในรูปของอะไรคะน้องผลต่างกำลัง2เก่งมากเพราะมันคือหน้าลบหลังหน้าบวกหลังเราทำแบบนี้ปุ๊บมันจะได้อยู่ในรูปแบบของหน้ากำลัง2ลบ
หลังกำลังสองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราคูณเข้าไปด้วยคอนจูเกตนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายในการทำตัวส่วนให้มันไม่ติดสแควร์รูทนั่นเองแต่ถ้าเป็นตัวรูทเนี่ยน้องคูณเข้าไปด้วยตัวมันเองทั้งเศษและส่วนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างก้อนบนรูท2คูณ1ได้รูท2รูท2คูณรูท2มี2ตัวดึงได้1ตัวเพราะเป็นรากที่2ที่เป็นรากคู่2ตัวดึงได้1ตัวเพราะฉะนั้นกลายเป็น2ตัวเดียวเห็นไหมคะน้องด้านล่างไม่ติดอะไรแล้วไม่ติดสแควร์รูทแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับก้อนด้านล่างอีกก้อนหนึ่งนะฮะ1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับ1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นส่วนด้านล่างกลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังหน้าคืออะไรอะน้องหน้าคือเลข1เห็นไหมคะน้องแสดงว่าถ้าน้องรวบมาจะกลายเป็นหน้ากำลัง2ซึ่งมันก็คือ1กำลัง2เห็นหลังยังหลังก็คือรูท2นะครับแสดงว่าลบด้วยหลังคือรูท2กำลัง2นะครับสังเกตดีๆนะ1กำลัง2 1คูณ1ก็ได้1รูท2คูณรูท2เหมือนเมื่อกี้เลยมี2ตัวดึงได้1ตัวแสดงว่าเป็น2นะฮะกลายเป็น1ลบ2นั่นหมายความว่าก้อนด้านบนคือ1บวกรูท2นะคะ1บวกรูท2นะคะแล้วทำอะไรครับน้องส่วนด้วยลบ1บวกรูท2นะฮะแล้วก็ส่วนด้วยลบ1นะพี่ติดลบไว้ด้านหน้าได้ไหมได้ลบแล้วก็1บวกรูท2เก่งมากนะคะชมใครนะคะ ชมใครชมน้องๆทุกคนนะคะเก่งมากเลยถ้าน้องไม่เข้าใจนะคะสามารถเปิดเทปนะครับย้อนหลังดูได้ที่ etvthai.tv นะคะโอเคนะคะในเรื่อง square root ผ่านนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคการทำโจทย์บ้างเวลาเรามีจำกัดนะคะพี่ไม่มีพื้นฐานเล่นยูโดมาเลยและก็ไม่รู้จักคำว่ายูโดเลยค่ะมาฝึกฝนจนตัวเองได้มาถึงระดับนี้หลังจากนั้นนะคะก็ได้หยุดเล่นค่ะเพราะว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะสวัสดีค่ะสายทานสมจริงค่ะชื่อเล่นชื่อแอนค่ะจบมาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังค่ะได้เข้าโควต้ากีฬายูโดนะคะเรียนมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังค่ะเล่นกีฬายูโดและก็กีฬาซัมโบค่ะเป็นทุนเรียนฟรีอะค่ะตัวเองชอบด้วยแล้วก็ได้ประหยัดทางครอบครัวค่าเทอมค่าใช้จ่ายฟรีหมดทุกอย่างค่ะทางโรงเรียนกีฬาเขาออกให้หมดเลยค่ะเหมือนเวลาเราไปแข่งแล้วก็ได้เหรียญกลับมาจะมีเงินตอบแทนให้เราด้วยค่ะไม่ต้องขอที่บ้านอะไรแบบนี้ค่ะของเราเนี่ยจะรับนักเรียนที่จบม .6 นะครับในทุกโปรแกรมนะทุกโปรแกรมไม่ว่าเป็นโปรแกรมไหนนะครับทุกโปรแกรมแล้วก็มีผลการเรียนอยู่บ้างนะครับหมายถึงว่าต้องจบการศึกษาแล้วก็มีเกรดนะครับถ้าเป็นโควต้าเนี่ยขั้นต่ำก็เกรดก็ประมาณ 2.00 ถ้าเป็นโควต้าแต่ถ้าเป็นนักกีฬาที่เป็นโควต้ากีฬาเช่นเป็นนักกีฬาที่เป็นตัวแทนของจังหวัดเป็นตัวแทนของทีมชาติอยู่แล้วเช่นเล่นเยาวชนทีมชาติมาระดับนี้เนี่ยเราก็จะให้เข้ามาเรียนเลยในระบบโควต้าได้เลยนะครับซึ่งแต่ละคณะเนี่ยเขาก็จะให้โอกาสเหล่านี้นะก็สามารถเข้ามาสู่ระบบนี้ได้เลยครับตอนนั้นชอบเล่นกีฬามากเลยเล่นได้หลายกีฬามากเลยค่ะแล้วก็อาจารย์บอกว่าให้ไปเรียนโรงเรียนกีฬาดีไหมเราก็สนใจที่จะไปเรียนโรงเรียนกีฬาค่ะจุดที่เริ่มต้นเล่นกีฬายูโดนะคะก็ไม่รู้จักกีฬายูโดเลยนะคะมีอาจารย์ที่โรงเรียนกีฬาแนะนำให้เล่นกีฬายูโดค่ะแล้วก็ฉันก็ไปเล่นเรื่อยๆค่ะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ติดทีมชาติค่ะ
สรรคในการเล่นกีฬานะคะค่ะก็จะจบแล้วอ่ะแล้วก็เล่นกีฬากำลังคิดอยู่ว่าเล่นกีฬาไปตลอดนะคะแล้วก็มาป่วยซะก่อนค่ะอยู่ดีๆก็มาป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลค่ะหมอบอกว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่ะตอนนั้นก็ช็อกไปเลยอ่ะมีท้อนิดๆนะคะตอนหมอบอกเราเป็นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องสู้ต่อไปนะเพราะว่าเราเป็นแล้วก็เราเลือกเกิดไม่ได้อะที่เขาให้มาแล้วว่าเราต้องเป็นอะไรอย่างนั้นค่ะเราก็ต้องสู้ต่อไปอ่ะแต่ว่าหวังลึกๆว่าถ้าร่างกายหายดีก็จะกลับมาเล่นอีกค่ะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะคะให้ตัวเองลุกขึ้นสู้อยู่ตลอดคิดว่าเราต้องหายคิดว่าเราตัวเองไม่ได้ไข้เป็นคนธรรมดาแล้วก็มีครอบครัวที่คอยอยู่ข้างๆตลอดนะคะแบบให้คำปรึกษาให้กำลังใจกันตลอดค่ะทำวันนี้ดีที่สุดแล้วก็ให้มันผ่านจุดนั้นมาได้นะคะไม่ว่าจะอุปสรรคไหนก็ตามในวันที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลเจ็บมากแต่ก็ต้องคิดว่าต้องผ่านจุดนั้นมาให้ได้อะเพราะว่านึกถึงครอบครัวแล้วก็คนที่รอให้เราหายอยู่นะคะเชื่อว่าทุกคนที่เป็นโรคแบบนี้นะคะเชื่อว่าถ้าใจเราสู้เราก็ผ่านมันไปได้ค่ะกีฬายูโดนะคะซัพพอร์ตเอ็นมาได้ตลอดเลยค่ะซัพพอร์ตทั้งครอบครัวและก็ตัวเองซัพพอร์ตทุกอย่างในตัวเองนะคะเหมือนว่าเป็นครอบครัวกีฬายูโดไปแล้วอ่ะเพราะว่าอยู่กับยูโดมาตลอดเลยค่ะระยะตั้งแต่มัธยมม.1 มาเลยค่ะใช้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะจะมีท่าของตัวเองท่าถนัดตัวเองอะค่ะใช้เป็นอาวุธได้เลยค่ะอาวุธในการต่อสู้กีฬายูโดยูโดจะคล้ายๆกับยุยสูแล้วก็มวยปั้มแซมโบกุหลาดค่ะออกมาผสมผสานแต่ยูโดจะออกไปอีกค่ะรูปร่างสัดส่วนของการเล่นยูโดนะไม่สำคัญเลยอ่ะจะต่ำหรืออ้วนหรือสูงผอมยาวเล่นได้หมดเลยอ่ะก็ฝากถึงน้องๆที่กำลังท้อหรือว่ากำลังหมดแรงที่ไม่อยากเล่นกีฬาเลยนะคะขอให้นึกถึงว่าพี่ยังผ่านอุปสรรคนั้นมาได้เลยขอให้น้องๆสู้ต่อไปนะคะจะได้ทำให้ถึงฝันของตัวเองอ่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทำต่อไปค่ะพร้อมสำหรับการทำโจทย์หรือยังพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะครับไปข้อที่1หลายคนเห็นแล้วร้องไห้ เหนื่อยเลยใช่ไหมคะนะหลายคนแบบอุ๊ยครูโต้งทำไมมันดูยากจังเลยนะคะจริงๆแล้วนะคะมีอีกจุดหนึ่งที่พี่ยังไม่ได้บอกน้องนะคะคือเรื่องของเลขยกกำลังทำไมพี่ถึงจับเรื่องเลขยกกำลังกับจำนวนจริงมาอยู่รวมกันน้องทราบไหมคะเหตุผลเพราะเลขยกกำลังถ้าเรายกกำลังด้วยตัวที่เป็นเศษส่วนนะฮะเลขยกกำลังมันก็คือมีความหมายเดียวกันกับ square root หรือว่ารากนั่นเองยกตัวอย่างเช่นรากที่2ของ2มันคือ2ยกกำลัง1ส่วน2รากน้องโฟกัสคำว่ารากนะฮะรอเรือพี่ชัดมากเลยนะฮะรากนะฮะรากที่2แสดงว่าเวลาเรายกกำลังรากอยู่ด้านบนหรือด้านล่างคะน้องด้านล่างนึกถึงรากต้นไม้รากอยู่ด้านบนมีไหม
ไม่มีนะคะน่ากลัวนะคะรากต้องอยู่ด้านล่าง แสดงว่าถ้าเป็นรากเวลาเรายกกำลังมันจะเป็นส่วนแล้วอยู่ด้านล่างสมมติพี่มีรากที่3ของรากที่3ของ4เราเปลี่ยนเป็นอะไรได้4เราเปลี่ยนเป็น2ยกกำลัง2แล้วมีรากที่3ถูกไหมคะถ้าทำเป็นเลขยกกำลังมันก็คือ2ยกกำลัง2รากที่3แสดงว่าส่วนอะไรฮะส่วนด้วย3นั่นเองนะครับเห็นไหมสแควร์รูทหรือรากจะเป็นเลขยกกำลังที่อยู่ด้านล่างนะคะโอเคเข้าใจหรือยังมันก็เลยแบบมันก็คือแบบสามารถเปลี่ยนได้จากสแควร์รูทกลายเป็นเลขยกกำลังนะคะแล้วน้องอาจจะสามารถคิดได้ง่ายขึ้นนะคะมาดูในข้อที่1เนี่ยถ้าเราดูไม่ออกนะคะพี่มีเทคนิคให้เทคนิคนี้เราเรียกว่าการแทนค่าตัวแปรใหม่การแทนค่าตัวแปรใหม่นะคะน้องโน้ตเอาไว้นะคะไฮไลท์เอาไว้นะคะดอกจัน800ดวงได้เลยนะคะอุ้ยเยอะไปนะคะเพราะฉะนั้นน้องเห็นไหมการแทนค่าตัวแปรใหม่หมายความว่าอะไรที่เรามองดูแล้วแบบเฮ้ยมันแปลกน้องบอกแปลกนี่คือครูโต้งหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะพี่คือคนสวยใช่ไหมคะแปลกเราจะแทนค่าตัวนั้นให้เป็นตัวแปรใหม่ทางคณิตศาสตร์เนี่ยนิยมให้เป็นตัว A ถ้าใครทำโจทย์เยอะๆจะแบบเจอโจทย์แบบนี้บ่อยมากๆนะคะคือแบบอะไรที่มันไม่เข้าท่าไม่เข้ารูปเข้ารอยดูแล้วแบบแปลกน้องต้องแทนค่าเป็นตัวแปรใหม่เทคนิคนี้ได้เจอเยอะมากๆเลยนะคะถ้าใครทำโจทย์เยอะๆเคยอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นนะคะวิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราทำโจทย์ได้ไวขึ้นง่ายขึ้นในข้อนี้น้องมองดูนะคะอะไรที่มันแปลกคะน้อง3กำลัง x ถูกไหมถ้าน้องทายถูกแสดงว่าเฮ้ยน้องมีทักษะคณิตศาสตร์เลิศนะคะแสดงว่า3กำลัง x เนี่ยเราควรแทนเป็น a 3กำลัง x เราควรแทนเป็น a นะคะที่เหลือน้องลองจัดรูปดูนะคะอะไรที่ไม่สวยคะในก้อนนี้1เลยการที่เราจะแก้สมการหมายความว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องมีค่าเป็น0ใช่ไหมคะก่อนที่เราจะแก้สมการโน้ตไว้นะคะการแก้สมการต้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีค่าเป็น0นะคะดังนั้นจุดที่แบบแปลกจุดแรกของเราก็คืออะไรคะน้องคือ4รูท3เฮ้ยมันไปอยู่ด้านขวาถูกปะดังนั้นน้องต้องย้ายให้มันไปอยู่ด้านซ้ายฝั่งขวามือของเราถึงจะมีค่าเป็น0ถูกไหมคะน้องแปลกข้อต่อไปก็คือเฮ้ย3กำลัง x เราแทนเป็น a แล้วใช่ไหมมันมีตัวนี้3ยกกำลัง2ลบ x มันคืออะไรกันนะเรามาวิเคราะห์กันนะครับ3ยกกำลัง2แล้วก็ลบ x นั่นหมายความว่ามันคือพื้นฐานของเลขยกกำลังมันคือ3กำลัง2หารด้วย3ยกกำลัง x น้องเพราะการที่เราจะคูณหรือหารเลขยกกำลังที่ฐานเหมือนกันนะคะถ้าเป็นการคูณนะคะถ้าน้องเอามาคูณเราจะจับเลขยกกำลังมาบวกกันแต่ถ้าน้องเอามาหารเราจะจับเลขยกกำลังมาลบกันนั่นหมายความว่า3ยกกำลัง2ลบ x ที่แท้ทรูแล้วนางมาจาก3กำลัง2ส่วนด้วย3กำลัง x เห็นไหมคะน้องนางก็คือแบบลบกันคือการหารนั่นเองก็เลยเอาเลขยกกำลังมาลบกันนะฮะเราก็เลยต้องเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดูแบบสวยงามนะฮะเริ่ม3กำลัง x บวก3กำลัง2ส่วน3กำลัง x ย้าย4รูท3มาเป็นลบ4รูท3ด้านขวามือเลยมีค่าเป็น0นะคะเราแทนอะไรเป็น a นะคะน้องแทน3กำลัง x เป็น a น้องแทนลงไปได้เลยก้อนที่เราแทนเป็น a ใช่ไหม3กำลัง x นะครับ
พี่ไฮไลท์สีฟ้า3กำลัง x เนี่ยเราแทนเป็น a ถูกไหมครับดังนั้นก้อนนี้พอเราแทนค่าตัวแปรใหม่ลงไปแล้วเราจะได้ a บวก3กำลัง2เป็นอย่าตอบ6นะคะใครตอบ6พี่กรีดให้1ทีนะคะ3กำลัง2เป็น9นะครับส่วนด้วย3กำลัง x เป็น a แล้วก็ลบ4รูท3เท่ากับ0ต่อไปมีส่วนแก้สมการมีส่วนมันไม่เลิศใช่ไหมคะน้องเราควรต้องกำจัดตัวส่วนนะคะโดยคูณเข้าไปด้วย a ทำไมพี่โต้งนี่ไงน้องส่วน a เวลาเราแก้สมการมีเศษส่วนมันไม่ค่อยเลิศเราต้องกำจัดตัวส่วนนะครับตามหลักแล้วควรกำจัดโดยการคูณเข้าไปด้วยครน.แต่ในข้อนี้มันมีแค่ a ตัวเดียวครน.ก็คือ a นั่นเองเราจะกำจัดส่วน a เราก็เลยคูณอะไรคะน้องคูณ a รวดเลย a คูณ a เป็น a กำลัง2 9ส่วน a คูณ a ได้9นะคะตัดกันนะคะ4รูท3คูณ a ได้4รูท3 a นะครับจับเท่ากับ0เฮ้ยพหุนามแล้วยกกำลัง2เราจะแก้ได้ยังไงแยกตัวประกอบหรือว่าแยกแฟกเตอร์ถูกไหมเราก็เริ่มเลยแยกแฟกเตอร์แล้วจับเท่ากับ0แยกแฟกเตอร์หมายความว่าตัวหน้าเราแยกเป็นหน้าคูณหน้าถูกไหมฮะตัวหลังคือเลข9ตัวหน้าเมื่อกี้ a กำลัง2คือ a คูณ a นะฮะเลข9คืออะไรคูณกันได้9 3คูณ3แต่ว่ามันเอามาบวกลบกันมันจะได้4รูท3ไหมคะไม่เพราะฉะนั้นน้องต้องมีลูกเล่นพลิกแพลง9จริงๆแล้วมันมาจากรูท3คูณกับ3รูท3เห็นไหมรูท3คูณรูท3ได้3คูณ3ได้9ดังนั้น9สามารถแยกได้อีกแบบหนึ่งคือเป็นรูท3คูณกับ3รูท3น้องเอามาทำอะไรกันน่ะน้องต้องเอามาเช็คนะคะเพื่อให้พจน์กลางมันถูกต้องพจน์กลางของเราเนี่ยคือลบ4รูท3ดังนั้นพี่เลยใส่เครื่องหมายลบกับลบเวลาน้องเช็คนะคะใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลแล้วเอามาบวกกันนะใกล้คูณใกล้ลบรูท3คูณ a นะลบรูท3คูณ a อันนี้คือใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลคือลบ3รูท3นะลบ3รูท3คูณด้วย a อันนี้คือไกลคูณไกลไกลคูณไกลนะคะที่พี่โยงเครื่องหมายนะคะคือใกล้คือมันอยู่ติดกันเราเรียกว่าใกล้คือไกลคือแบบเฮ้ยมันไกลคูณไกลก็เลยได้ไกลอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นนะพอน้องคูณกันแล้วเอามารวมกันมันจะได้ลบ4รูท3 a พอดีเป๊ะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราได้ a หรือยังได้ a หรือยังได้แล้วนะคะนี่ไง a ของเราตัวแรกเป็นลบรูท3แสดงว่าต้องตอบเป็นรูท3 a อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นลบ3รูท3แสดงว่าตอบเป็น3รูท3โจทย์หา a ไหมคะน้องเฮ้ยเราได้ a แล้วเย้ดีใจจังโจทย์หา a ไหมคะไม่โจทย์หาอะไรนะโจทย์หา x เพราะว่าเราแทนค่าตัวแปรใหม่ลงไปใช่ไหมคะซึ่ง a เราแทนเป็น3ยกกำลัง x จำได้ไหม a ของเราแทนเป็น3ยกกำลัง x ดังนั้นน้องแทนรีเวิร์ดกลับไปเพราะโจทย์ไม่ได้ถาม a นะคะโจทย์ถาม x ดังนั้นเราแทนค่าอีกรอบหนึ่งไปค่ะน้องใกล้ความจริงแล้วค่ะ a ตัวแรกของเรานะมีค่าเป็นรูท3 a มีค่าเท่ากับรูท3 a เป็น3กำลัง x รูท3คือ3กำลังอะไรคะน้อง1ส่วน2จำได้เนาะรูทหรือว่าลากเลขยกกำลังต้องเป็นเศษส่วนจำได้นะคะเฮ้ยเท่ากันแล้วตัดฐานทิ้ง x เป็น1ส่วน2เลิศอีกตัวหนึ่งค่ะ a เท่ากับ3รูท3 a เป็น3กำลัง x 3รูท3คืออะไร3คือ3กำลัง1รูท3คือ3กำลัง1ส่วน2อย่าลืมนะคะ
รูท3คือ3กำลัง1ส่วน2นะคะ2ตัวนี้คูณกันนำเลขยกกำลังมาบวกกัน1บวก1ส่วน2ได้1บวก1ส่วน2ได้3ส่วน2ฐานเท่ากันตัดทิ้ง x ก็เลยมีค่าเป็น3ส่วน2เห็นไหมคะน้องได้ค่า x และ1ส่วน2กับ3ส่วน2นะคะโจทย์บอกว่าผลบวกคำตอบแสดงว่าน้องก็เอาอะไรฮะเอา1ส่วน2มาบวกกับ3ส่วน2รวมกันก็จะมีค่าเป็น4ส่วน2 4ส่วน2แถวบ้านเรียก2นะคะเราก็จะได้คำตอบออกมานั่นเองนะคะเก่งมากๆเลยค่ะชมน้องๆนะน้องบอกชมใครคะพี่หนูไม่เข้าใจเลยเข้าใจอย่าปฏิเสธความเก่งในตัวเรานะคะเรียบร้อยนะคะข้อนี้ก็เลยตอบ2นั่นเองประเด็นของข้อนี้เทคนิคที่พี่นำเสนอน้องได้แก่การแทนค่าตัวแปรใหม่นะคะแล้วการแก้สมการฝั่งหนึ่งเป็น0ถ้าสมการที่เป็นพหุนามกำลัง2มี3พจน์น้องควรใช้การแยกตัวประกอบเข้าช่วยนะคะข้อนี้ถ้างงนะคะน้องกลับไปรีเพลย์ดูอีกรอบหนึ่งนะคะต่อไปเป็นข้อที่2ข้อที่2นะคะเจอสแควร์รูททำเป็นเลขยกกำลังเทคนิคนี้นะคะสแควร์รูทพี่เขียนเป็นอะไรเดียสแควร์รูทหรือว่ารากทำเป็นอะไรคะน้องทำเป็นเลขยกกำลังรากทำเป็นเลขยกกำลังการกำจัดรากหรือว่ากำจัดสแควร์รูทน้องบอกถอนทิ้งอันนั้นมันพืชนะถ้าน้องจะกำจัดพืชคือน้องถอนทิ้งนะคะแต่ว่ารากทางคณิตศาสตร์อยากจะกำจัดรากอะไรน้องต้องยกกำลังด้วยรากนั้นยกตัวอย่างเช่น for example ยกตัวอย่างเช่นน้องอยากจะกำจัดรากที่2ของ2นะคะรากที่2ของ2นะคะน้องต้องยกกำลังด้วยรากนั้นแสดงว่าน้องต้องยกกำลังอะไรคะน้องยกกำลัง2เลิศถ้าจะกำจัดรากที่3นะคะน้องต้องยกกำลังอะไรคะน้องยกกำลัง3นั่นเองทันนะอยากจะกำจัดรากอะไรแล้วก็น้องต้องยกกำลังด้วยรากนั้นนะคะเรามาเริ่มกันนะคะเริ่มกันด้วยตัวแรกนี่คือเทคนิคนะคะเราจะกำจัดรากอะไรทำเป็นเลขยกกำลังก่อนเราก็ยกกำลังเข้าไปด้วยตัวที่เป็นแบบผกผันของรากนั้นอยากจะกำจัดรากที่2ยกกำลังด้วย2อยากจะกำจัดรากที่3ก็ยกกำลัง3อย่างนี้เป็นต้นนะคะกำจัดรากที่6ยกกำลัง6ถูกไหมฮะถ้าสมมติมีทั้งรากที่2และรากที่3ยกกำลังอะไรฮะก็ยกกำลัง2ยกกำลัง3เข้าไปใช่ไหมฮะ2กับ3ก็รวมกันเป็นอะไรคูณกันเป็นอะไรคูณกันเป็น6นะคะถ้าอยากจะกำจัดรากที่3กับรากที่3นึกภาพตามนะจะกำจัดรากที่2แล้วข้างในก็มีรากที่2แสดงว่าน้องต้องยกกำลัง2กี่ครั้งยกกำลัง2ครั้งแรกข้างนอกหายยกกำลัง2อีกครั้งหนึ่งข้างในหายแสดงว่าน้องต้องยกกำลัง4ถูกไหมคะเข้าใจเนาะจะกำจัดรากอะไรเราก็ยกกำลังด้วยตัวส่วนกลับของรากนั้นนั่นเองดูดีๆว่ามีกี่รากนะคะรากที่2รากที่3ก็ยกกำลังอะไรเข้าไปเลยกำลัง6นะคะเพราะว่ายกกำลัง2แล้วยกกำลัง3 2คูณ3ได้6นะคะมาดูค่ะในข้อนี้นะคะมี A มี B มี C และมี D นะคะน้องมีดีไหมฮะ แรงมาก แรงมากนะคะทุกคนมีดีอยู่แล้ว ตอบให้เป็นครูบาอาจารย์คือทุกคนมีดีอยู่แล้วอย่าปฏิเสธความดี ในตัวเรานะคะเริ่มต้น A ค่ะช่วยหน่อยน้องทำเป็นเลขยกกำลังข้างนอกเนี่ย คือยกกำลัง
1 ส่วน 2 เลขเยอะนิดนึงนะคะน้องดูตามดีๆนะคะ7 ยกกำลัง3นะคะ7 ยกกำลัง3นะคะแล้วรากที่อะไรฮะรากที่3ของ5นะคะ7 ยกกำลัง3แล้วเป็นรากที่3ของ5พี่ดูผิดขอโทษนะคะ เขียนอย่างมั่นใจนะคะแล้วก็เขียนผิดนะคือ7 ยกกำลัง1แล้วก็รากที่3ของ5ใช่ไหมคะน้องดูดีๆนะ7 ยกกำลัง1แล้วก็รากที่3ของ5รากที่3ของ5คือ5 ยกกำลัง1 ส่วน 3ต่อไปดู B ค่ะช่วยหน่อยเร็วรากที่2คือยกกำลัง1 ส่วน2นะฮะมี5 ยกกำลัง1แล้วก็7 ยกกำลังอะไรครับน้อง7คือรากที่3ของ7ก็คือ7 ยกกำลัง1 ส่วน 3ต่อไปนะคะมีตัว C นะคะ C ของเรานะครับคือรากที่3ก็คือยกกำลัง1 ส่วน 3ทันนะรากที่3คือยกกำลัง1 ส่วน 3 5 ยกกำลัง1แล้วก็7 ยกกำลังรากที่2นะฮะคือ1 ส่วน2เอากำลัง1ไม่เขียนดีกว่าอ่ะกำลัง1ไม่เขียนดูไม่สวยดูไม่ชิคนะคะต่อมาดูดีนะคะดีข้างนอกคือยกกำลัง1 ส่วน 3ข้างในมี7 กำลัง1แล้วก็มีรูท5คือ5 ยกกำลัง1 ส่วน 2อย่างที่พี่บอกไปน้องลองสังเกตดูนะคะมันจะมีเลขยกกำลังที่เป็น1 ส่วน 2กับ1 ส่วน 3มันค่อนข้างชัดว่ามีรากที่2กับรากที่3 2 3คูณกันได้6นะ หลายคนบอก5นะคะพี่เข้าฝันเลยนะคะคืนนี้นะคะ2คูณ3ได้6แสดงว่าน้องต้องยกกำลัง6ให้หมดเลยยกกำลัง6นะครับเลขยกกำลังถ้าอยู่ติดกันเอามาคูณกันนะครับน้องดูนะฮะ1 ส่วน 2คูณ6ได้3นะครับ1 ส่วน 2คูณ6ได้3 1 ส่วน 2คูณ6ได้3 1 ส่วน 3คูณ6ได้2 1 ส่วน 3คูณ6ได้2เห็นไหมคะพอเรามีเลขยกกำลังนะคะที่เป็นจำนวนเต็มแล้วอยู่ด้านนอกน้องสามารถกระจายเข้าไปด้านในวงเล็บได้ในกรณีที่แบบมันอยู่ในรูปแบบการคูณกับอยู่ในรูปแบบการหารแต่บวกลบนี่กระจายเลขยกกำลังเข้าไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเฮ้ยมันคูณกันไหมคูณกระจาย3เข้าไปได้น้องช่วยหน่อยเร็วกระจาย3เข้าไปได้น้องช่วยหน่อยเร็ว7 ยกกำลัง3 5 ยกกำลัง1 ส่วน 3คูณ3ได้5 กำลัง3 7 ยกกำลัง1 ส่วน 3คูณ3ได้7 กำลัง1 5 กำลัง3 5 กำลัง2เขียนผิดอีกแล้วนะคะขอโทษนะคะ5 กำลัง2นะคะเลข2เนาะ5 กำลัง2 7 ยกกำลัง1นะฮะตัวต่อไป7 กำลัง2นะฮะแล้วก็5 กำลัง1นะครับยังหารได้อีกนะหลายคนมองไม่ออกน้องหารด้วยตัวที่น้อยสุดเอาตัวน้อยสุดไปหารนะครับเพราะฉะนั้นตัวน้อยสุดของ5คือ5 กำลัง1ตัวน้อยสุดของ7คือ7 กำลัง2เราจะได้เห็นภาพมากขึ้นก็คือหารด้วยตัวน้อยสุดอีก1รอบพอเลขน้อยๆเราจะได้เปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะหารด้วย5 กำลัง1กับ7 กำลัง2all คือหารหมดเลยนะคะ5 กำลัง1อุ๊ยก้อนนี้หายจ้าหาร7ตัวหนึ่งกลายเป็นหาร7ไป2ตัวกลายเป็น7 กำลัง1นะคะ5 3ตัวหาร5ไปตัวหนึ่งเหลือ5 กำลัง2 7หารไปตัวหนึ่งหายไป7หารไปตัวหนึ่งหายไป5 กำลัง2หารไป5ตัวหนึ่งเหลือ5 กำลัง1นะคะ7 กำลัง2หายไป5 กำลัง1หารหายนะคะเห็นไหมน้องมองเห็นอะไรชัดขึ้นไหมคะตัวนี้7 กำลัง2เหลือ7ตัวเดียวถูกไหม
7ตัวเดียวก็คือ7นะครับ5กำลัง3หารไป5ตัวหนึ่งเหลือ5กำลัง2 7หาย5กำลัง2มันคือ25ถูกไหมเริ่มชัดขึ้นแล้วนะครับชัดกว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราว้าย ตายแล้วนะคะ5กำลัง2หารไป5ตัวหนึ่งเหลือ5 1ตัวนะครับ7กำลัง2หารไป7ก็หายไปนะคะเพราะฉะนั้นนะครับน้องลองสังเกตดีๆนะครับ7กำลัง2หารเนี่ยตัวที่มากที่สุดเรารู้แล้วมันคือตัวอะไรนั่นเองมันคือตัว B นะฮะตามมาด้วยอะไรฮะน้องตามมาด้วยตัว A นะครับตามมาด้วยตัว A ตามมาด้วยตัว C และตามมาด้วยตัว D นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบของเรานะคะตัวที่มากที่สุดคืออะไรคะน้อง B ตามมาด้วยอะไรฮะตามมาด้วย A ตามมาด้วย C และสุดท้ายเป็น D นะคะนี่ก็คือคำตอบของเรานั่นเองนะคะไปต่อนะฮะเวลาเหลือน้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นพี่จะมาถึงในข้อที่3ในข้อที่3เนี่ยเริ่มยากขึ้นแล้วน้องสังเกตดูนะในข้อที่3เนี่ยเริ่มยากขึ้นแล้วจะมีพหุนามที่แบบเฮ้ยเขาเรียกว่าเป็นพหุนามแบบยกกำลังเยอะมากๆนะคะน้องสังเกตคำว่าเป็นตัวประกอบเป็นตัวประกอบแสดงว่ามันแยกแฟกเตอร์ได้ไหมแยกแฟกเตอร์ได้เป็นตัวประกอบแสดงว่าแยกแฟกเตอร์ได้นะคะน้องก็ทำยังไงเอาโจทย์เนี่ยตั้งก่อนเลยนะครับเป็นตัวประกอบเป็นตัวประกอบมีความหมายดังนี้1นะครับ1ก็คือนะครับเศษมีค่าเป็น0เศษเป็น0เป็นตัวประกอบใช่ไหมแสดงว่าถ้าน้องแทนค่าตัวที่เป็นตัวประกอบเศษมันจะเป็น0นะครับเป็นตัวประกอบอีกความหมายหนึ่งนะครับเป็นตัวประกอบอีกความหมายหนึ่งก็คืออะไรสามารถแยกแฟกเตอร์ได้น้องสามารถแยกแฟกเตอร์ได้นี่คือความหมายโดยรวมนะคะน้องลองดูลองทำเป็นตัวประกอบดูนะคะน้องแยกตัวประกอบออกมาปุ๊บนะคะมันก็จะเป็นยังไงฮะคูณกันได้ตามโจทย์เหมือนตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น x กำลัง2ลบ x ลบ6แยกตัวประกอบสิมันจะแยกออกมาเป็น2วงเล็บถูกไหมคะแสดงว่า x กำลัง2แยกเป็น x กับ x ถูกไหม6แยกเป็นอะไรฮะน้อง3กับ2 6แยกเป็น3กับ2เป็นลบ3บวก2ใกล้ๆใช่ไหมคะเราเช็คเพื่อให้ได้ตรงกลางใกล้ๆคือลบ 3x ไกลๆคือบวก 2x รวมกันได้ลบ x ตรงถูกต้องแสดงว่ามันเป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องแยกตัวประกอบเนี่ยแสดงว่าเป็นอะไรฮะน้องแสดงว่า x ลบ3กับ x บวก2เป็นตัวประกอบคือแทน x เป็น3แทน x เป็นลบ2ลงไปในโจทย์พหุนามเนี่ยมันจะมีค่าเป็น0ได้เศษเป็น0โอเคนะการแยกตัวประกอบได้นะคะแสดงว่ามันเป็นตัวที่หารลงตัวแทนค่าลงไปแล้วเราจะได้เศษเป็น0นั่นเองนะคะเอาสุดท้ายนะคะพี่ขอไปข้อที่5นะคะในข้อนี้พูดถึงเรื่องค่าสมบูรณ์พี่บอกแล้วว่าในเรื่องจำนวนจริงนะคะยังมีอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญคือค่าสมบูรณ์ไม่ใช่สมบูรณ์นะคะสมบูรณ์คือตัวพี่ที่แบบอุดมสมบูรณ์นะแบบผอมเพรียวแบบนี้เราเรียกสมบูรณ์ใช่ไหมคะน้องแต่ทางคณิตศาสตร์ค่านี้เราเรียกว่าค่าสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นเราแยกได้2กรณีนะคะคือแยกเป็นบวกคือตัวเดิมครับน้อง x กำลัง2ลบ72เท่ากับ x น้องย้ายค่า x ไป x กำลัง2ลบ x ลบ72เท่ากับ0จำได้นะขวามือเป็น0ใช่ไหมครับแยกแฟกเตอร์นะฮะนึกถึงอะไรคูณกันได้72
x กับ x นะฮะน้องลองแยกตัวประกอบนะอะไรคูณได้72บ้างล่ะ6ได้ไหมได้6 1 6 6 2 12นะฮะแต่ว่า6กับ12มันรวมกันได้ลบไหมไม่ได้น้องก็ลองแยกดู12อาจจะเป็น2กับ4อย่างนี้ก็ได้นะครับ6ก็เป็น2กับ3นะครับ6กับ8 6กับ8ได้ไหมได้นะครับไม่ได้สิ6กับ8ไม่ได้สิมันรวมกันไม่ได้ลบ x ถูกไหมล่ะอีกตัวหนึ่งนะฮะน้องลองแยก4เป็น2กับ2ดูน้องจะได้2คูณ2คูณ2คูณ2มี2ทั้งหมด1 2 3 4ตัวแล้วก็คูณด้วย3เข้าไปใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นน้องก็สามารถทำเป็นอะไรได้8 6ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยนะฮะเราก็สามารถ4แป๊บหนึ่งนะพี่เขียนผิดค่ะ เขียนผิดนะคะเอาใหม่นะ6เป็น2กับ3 12เป็น3กับ4สิ3 3 9 4 2 8 9 8 72ได้แล้วนะคะพูดอะไรไปตั้งยาวนะคะ9 8 72ได้แล้วเป็นลบ9บวก8ถึงได้ลบ x ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น x ตัวแรกมีค่าเป็นลบ8กับ9อันนี้คือตัวแรกที่เราแยกแฟกเตอร์ออกมานะครับแยกเป็นบวกอีกกรณีหนึ่งนะครับแยกเป็นลบอีกกรณีหนึ่งแยกเป็นลบน้องติดลบด้านหน้าเอาไว้นะฮะ x กำลัง2แล้วก็ลบ72นะฮะเท่ากับ x ถูกไหมคะกระจายลบเข้าไปนะคะกระจายลบเข้าไปนะกลายเป็นลบ x กำลัง2บวก72เท่ากับ x นะคะน้องย้ายข้างนะคะลบ x กำลัง2นะคะฝั่งนี้เป็น0นะคะลบ x กำลัง2ย้ายมาเป็น x กำลัง2บวก x แล้วก็ลบด้วย72นะคะเพราะฉะนั้นน้องแยกแฟกเตอร์ได้ไหมแยกได้นะครับเป็น x กับ x 98เหมือนเดิมแต่เป็นบวก9แล้วก็ลบ8 x ของเราจะมีค่าเป็นนะฮะเป็นลบ9แล้วก็บวก8น้องเอามารวมกันนะลบ8บวก8 0 9บวกลบ9 0ข้อนี้ก็เลยมีผลรวมของคำตอบเป็น0นั่นเองข้อนี้ก็เลยตอบ0นะคะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจำนวนจริงไปมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนตรรกะกับจำนวนอัตรกะเรื่อง square root นะครับเรื่องรากต่างๆนะฮะรวมถึงเรื่องค่าสมบูรณ์ด้วยนะฮะน้องๆสามารถดูคลิปย้อนหลังนะครับได้ที่ www.etvthai.tv นะฮะแล้วก็สามารถดูหลายวิชาเลยนอกจากคณิตศาสตร์แล้วก็มีหลายวิชานะครับให้น้องได้ดูย้อนหลังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากน้องๆไปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนสวัสดีครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กับข้อสอบ A-Level วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์กับครูโต้งกันไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบแค่เพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าครูพี่โต้งก็ยังมีเทคนิคดีๆมาฝากน้องๆกันต่อนะครับส่วนใครที่ตามไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับที่ www.etvthai.tv นะครับมีหลากหลายวิชาให้น้องๆได้ทบทวนกันต่อนะครับและฝากน้องๆกดติดตาม Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เมาส์ขอให้น้องๆเตรียมตัวให้พร้อมนะครับทั้งการเรียนและการสอบนะวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับทำไมไม่ใช่62เพราะ B จะทำไมลงน้อยลงถ้า A ทำไม A มากขึ้นเก่งมากแสดงว่าถ้า B จะมากสุด A ต้องน้อยสุดแล้วทำไม A ไม่ใช่60อ่ะ